อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยพูดว่าทุกคนมีความอัจฉริยะในตัวของตัวเองถ้าคุณไม่ใช่ปลาที่โดนบังคับให้ปีนต้นไม้แล้วโดนตัดสินว่าคุณเก่งหรือไม่เก่งจากความสามารถในการปีนต้นไม้ซึ่งแน่นอนมันไม่มีปลาตัวไหนปีนต้นไม้ได้อยู่แล้วค่ะแต่ทำไมการตัดสินมันถึงมีวิธีแค่วิธีเดียวซึ่งไม่แฟร์และถ้าเกิดว่าเราเปรียบเด็กเล็กๆของเราเนี่ยเป็นเหมือนปลาตัวนั้นที่โดนตัดสินว่าเขาดีหรือไม่ดีจากความสามารถในการปีนต้นไม้เด็กหรือว่าปลาตัวนั้นอาจจะต้องโตขึ้นมากับความเชื่อที่ว่าตัวเขาโง่ก็ได้ภาพที่จะท้อนอยู่ในหัวของคุณจากเรื่องที่ทรายเพิ่งพูดออกไปคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเด็กไทยส่วนใหญ่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วถ้าคุณคือเด็กคนนั้นหรือถ้าคุณคือคนที่จะต้องรับผิดชอบกับการศึกษาของเด็กคนหนึ่งคุณอาจจะเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อแม่เป็นคุณครูเป็นเจ้าของสถาบันการศึกษาหรือแม้แต่กระทั่งคุณเป็นคนที่ออกแบบระบบการศึกษาของประเทศนี้ทรายขอบคุณนะคะที่ทุกคนเลื่อนมาเจอคลิปนี้แล้วยังนั่งดูด้วยกันอยู่เดี๋ยวทรายจะพิสูจน์ให้ดูว่าระบบการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้มันยังเป็นวิธีการที่ปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ปิดกั้นการแสดงความสามารถและปิดกั้นความอิสระที่จะได้เป็นตัวของตัวเองเพราะระบบการศึกษาวันนี้เก่าค่ะเริ่มจากเทคโนโลยีรถยนต์ EV ละกันนี่คือรถยนต์ EV ของวันนี้ค่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วรถยนต์ EV ล้ำสมัยมากนะคะไม่ต้องมีคนขับอีกต่อไปแล้วจะให้มันบินบนฟ้าหรือว่าจะให้มันสะเทินน้ำก็ได้ที่สำคัญคือมันมาจนถึงตอนนี้มันไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วค่ะเปรียบเทียบกันและนี่คือหน้าตาของรถยนต์เมื่อ100 ปีที่แล้วรถม้าธรรมดามันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะเทคโนโลยีมันไปไกลสุดๆแบบไม่เห็นฝุ่นส่วนนี้คือหน้าตามือถือของวันนี้มันช่างบางเฉียบแต่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพเพราะว่ามันทำเงินให้กับอุตสาหกรรมมากมายมหาศาลเหลือเกินคุณสามารถจะใส่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดอะไรก็ได้แล้วคุณสามารถทำมาหากินหาเงินจากโทรศัพท์ได้แบบหลากหลายช่องทางตั้งตัวเป็นอาชีพได้เลยส่วนนี้คือโทรศัพท์เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วค่ะเครื่องมือสื่อสารเมื่อ100 กว่าปีมานี้มันเดินทางมันเปลี่ยนรูปร่างหน้าตามาไกลมากจนเทียบกันไม่ติดเลยใช่ไหมคะส่วนนี่คือหน้าตาของห้องเรียนปัจจุบันของนักเรียนไทยส่วนใหญ่จริงๆก็ส่วนใหญ่ในโลกด้วยแหละและนี่คือหน้าตาของห้องเรียนเมื่อ100 กว่าปีเฮ้ยแทบไม่เปลี่ยนเลย1 ศตวรรษผ่านไปอะไรก็เปลี่ยนแต่การศึกษาเหมือนเดิมนักเรียนยังถูกจัดให้นั่งเรียงเป็นแถวเหมือนแนวเครื่องจักรผลิตสินค้าอุตสาหกรรมในโรงงานและจะได้รับอนุญาตให้พูดได้ก็ต่อเมื่อคุณยกมือขึ้นมาและถูกรับเลือกแต่ตรงนี้เด็กไทยอาจจะไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่เพราะถ้าถามว่าเด็กๆคะสงสัยอะไรไหมคำตอบที่ได้จากความเงียบนั้นไม่ใช่ว่าเด็กๆไม่สงสัยแต่ส่วนใหญ่คือไม่กล้าถามเป้าหมายเดียวเลยที่เด็กคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงเรียนแล้วจะต้องใช้ชีวิตในการศึกษาคือจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ได้เกรด C เหมือนได้รับการแปะเครื่องหมายการันตีคุณภาพอ่ะคุณลองดูเด็กๆที่น่ารักเหล่านี้สิลองมองเข้าไปที่หน้าของเขามองเข้าไปในแววตาของเขาค่ะคุณว่าเขาเหมือนกันไหมเขามีความคิดเหมือนกันเหรอเขาจะชอบเหมือนกันไหมเขาโตมาแบบเดียวกันหรือเปล่าเขามีความสามารถแบบเดียวกันเหรอเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเหมือนกันเด็ก10 กว่าคนใน1 ห้องเรียนมีความต้องการต่างกันมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันและมีความฝันไม่เหมือนกันแต่ทำไมพวกเราที่ผ่านมาด้วยแหละต้องโดนตัดสินคุณค่าด้วยวิธีเหมือนกันนะถามจริงๆนะข้อสอบอัตนัยปรนัยที่สามารถตอบถูกได้แค่ข้อเดียวอ่ะจากแง่มุมเดียวจากวิธีคิดเดียวจากวิธีการตัดสินเดียวของคุณครูที่เป็นคนตรวจข้อสอบอ่ะแล้วเอาถูกผิดอันนั้นอ่ะมาตัดสินเลยว่าเด็กที่สอบอ่ะเก่งหรือไม่เก่งแค่ไหนมันไม่โหดร้ายไปหรอโลกเราวันนี้มันเปลี่ยนไปเรายังต้องการเด็กเรายังต้องการบุคลากรที่โตขึ้นมาแล้วแค่ทำตามคำสั่งเฉยๆหรอถ้าแค่ทำตามคำสั่งให้ AI มันทำไปสิในเมื่อเราจะต้องเตรียมตัวเด็กๆของเราอ่ะเพื่ออนาคตเพราะฉะนั้นรูปแบบการศึกษาแบบอดีตมันไม่ตอบโจทย์เรากำลังต้องการเด็กๆที่คิดได้อย่างสร้างสรรค์คิดแบบนวัตกรรมคิดแบบวิเคราะห์และคิดอย่างอิสระใช่ไหมเด็กคนนึงเติบโตก้าวเข้ามาสู่ระบบการศึกษาตั้งแต่ก้าวแรก
ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเขาอะเก่งอะไรเด็กๆต้องการความรักต้องการการสนับสนุนต้องการการได้รับการสังเกตต้องการพื้นที่ให้ได้ลองต้องการพื้นที่ที่ให้ได้ทำผิดพลาดและถ้าเกิดเขาผิดพลาดไปแล้วเขาก็ต้องการการปลอบประโลมหรือการเยียวยาที่มันแตกต่างกันนะคุณลองคิดสภาพดูนะถ้าเกิดว่าโลกใบนี้เนี่ยวิธีการรักษาพยาบาลนะมันคือการจ่ายยาเหมือนกันให้กับคนไข้ทุกคนมันจะต้องมีคนไม่รอดแล้วเป็นคนส่วนใหญ่ด้วยแล้วคุณลองคิดดูสิถ้าคุณจะดูแลเด็กทุกคนด้วยวิธีเดียวกันเขาจะรอดได้ไงอะประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะถ้าเราคาดหวังให้เด็กๆของเราเนี่ยเมื่อเดินเข้าไปสู่สถานศึกษาแล้วได้รับการดูแลที่ดีได้รับการเอาใจใส่ได้รับความรักเราต้องสนับสนุนให้อาชีพครูได้รับการดูแลที่ดีด้วยนะคุณครูควรได้รับค่าตอบแทนที่ดีค่ะควรจะมีสวัสดิการที่คู่ควรคิดดูง่ายๆถ้าคนเป็นครูยังได้ค่าจ้างแบบไม่พอที่จะดูแลตัวเขาเองเลยแล้วเขาจะเอาหัวใจที่ไหนมาดูแลอนาคตของชาติได้มันยากเกินไปค่ะคุณครูคือคนที่สร้างคุณหมอนะคะคุณครูคือคนที่สร้าง CEO ระดับชาติคุณครูสร้างนักกฎหมายมาพดุงความยุติธรรมคุณครูสร้างคนผลิตภาพยนตร์เพื่อมาสร้างความสุขให้คนอีกตั้งมากมายแล้วก็มีครูอีกตั้งหลายคนที่สร้างทรายขึ้นมาให้เป็นทราย Money Monster เพื่อเล่าเรื่องการเงินง่ายๆให้ทุกคนได้ฟังอยู่นี่ไงคะครูคือฮีโร่ของสังคมนะคะเรื่องการเงินที่ทรายได้เรียนรู้มาระหว่างที่ทรายทำช่องทราย Money Monster เนี่ยทรายก็ได้เรียนรู้ว่าหลายๆเรื่องอ่ะไม่ได้ยากเกินไปนะมันสามารถที่จะทำให้เด็กมัธยมเข้าใจได้แล้วทรายก็คิดมาตลอดเลยว่าแล้วถ้าเกิดว่าระบบการศึกษาสอนเราว่าเราจะต้องลงทุนยังไงเราควรจะบริหารจัดการเงินยังไงวิธีการดูแลพอร์ตของเราทำยังไงวิธีการจัดเก็บภาษีวิธีการจัดการภาษีทำยังไงคือถ้าเกิดวิชาพวกนี้มันถูกแอพพลายเข้าไปในระบบการศึกษาทรายคิดสงสัยมาตลอดว่าจะมีคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินน้อยกว่านี้สักขนาดไหนซึ่งทุกคนมีเป้าหมายเป็นของตัวเองการศึกษามันควรถูกปรับให้เข้ากับคนคนนั้นเลยค่ะตอนนี้ทุกอย่างมันคัสตอมไมซ์หมดแล้วนะคะคุณอยากจะดูทีวีตอนไหนก็ได้ไม่ต้องมานั่งดูละครหลังข่าวพร้อมๆกันแล้วแม้กระทั่งซื้อประกันมันยังคัสตอมไมซ์ได้เลยคุณอยากจะได้รับความคุ้มครองเท่าไหร่อยากจะได้เบี้ยเท่าไหร่หรือแม้แต่กระทั่งคุณซื้อ AI มาใช้คุณใช้มันไปมามันก็คัสตอมไมซ์ให้เหมาะสมกับคุณทุกอย่างเลยแล้วการศึกษาตอนเด็กๆทรายก็เป็นเด็กเรียนไม่เก่งหรอกนะคะทรายสมาธิสั้นด้วยแล้วยิ่งทรายทำข้อสอบไม่ได้คุณครูก็จะยิ่งตอกย้ำเลยว่าเธอไม่ไหวเธอทำไม่ได้หรอกแต่ทรายไม่ชอบเรียนหนังสือก็ไม่ใช่ว่าทรายไม่มีเรื่องอื่นที่ชอบเลยนะคะแล้วตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาทรายก็เคยใฝ่ฝันที่อยากจะไปอยู่โรงเรียนที่มันเหมาะกับเราเขารักเรามากกว่านี้แบบที่มันไม่ต้องแยกเธอสายศิลป์ฉันสายวิทย์เธอเป็นอาร์ตฉันเป็นคณิตทุกพรสวรรค์มันควรจะได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันสิแต่เราจะถูกปลูกฝังให้แข่งกันให้ชนะกันแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าการศึกษาวันนี้จะปลูกฝังให้เด็กๆมีทักษะในการร่วมมือมากกว่าที่จะชิงดีชิงเด็ดหรือถ้าจะต้องแข่งขันเราจะสอนเด็กๆให้แสดงน้ำใจนักกีฬาต่อกันได้มากขนาดไหนประชากรเด็กในประเทศไทยวันนี้เป็นแค่ 15% ของประชากรทั้งหมดก็จริงแต่ 15% เนี้ยคือ 100% อนาคตของชาติเลิกบังคับปลาให้ปีนต้นไม้เพื่อความหวังว่าเด็กๆวันนี้จะพาประเทศไทยไปได้ไกลกว่าที่พวกเราเคยทำ